ลินไปไหนกลับมาก่อนเมลินเล่นมอนสวัสดีครับสวัสดียังเมลินโอเคค่ะสวัสดีนะคะแม่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะวันนี้กินดีมีซิกแพคนะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับแม่พิมพ์นะคะแม่ลูก3ค่ะตอนนี้มีมิชชั่นอยากจะกินดีมีซิกแพคนะคะคืออยากจะมีซิกแพคภายใน6 เดือนตอนนี้มาเป็นเวลา6 อาทิตย์แล้วน้ำหนักก็ลงไปแล้วประมาณ3 โลกว่าก็ดีใจมากเลยแล้วก็มันอยู่ในช่วงการทำซิกแพคของเราเมลินไปไหนกลับมาก่อนโอเคค่ะนี่ก็เหลือมิลานนะคะวันนี้มิลานกับเมลินแล้วก็แม่พิมพ์นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ใช่ปะเราจะมาทำขนมที่มันเฮลตี้ทำจากนมโยเกิร์ตแล้วก็สารหวานวันนี้เราจะสารหวานโดยที่ใช้น้ำผึ้งจริงๆแล้วก็น้ำเร็วด้วยนะครับครับผมโอเคแล้วก็เราจะใช้ตัวนี้มาทำเป็นเยลลี่นมนะคะซึ่งก็จะอร่อยมากเลยเราจะไม่ใช้เจลาตินเราใช้อาก้าหรือผงวุ้นนะแล้วก็เรามีผลไม้เยอะแยะที่เหลือที่บ้านเราก็จะมาดัดแปลงผลไม้เหล่านี้เพื่อมาทำนะคะโอเคค่ะอันดับแรกก่อนเลยเราก็จะเริ่มจากการเตรียมผลไม้ต่างๆมิลานสิ่งที่มิลานต้องเตรียมก็คือแกะครับแกะมาเขาเรียกอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรองุ่นเป็นเม็ดๆเอาใส่ไปในนี้เลยเมลินช่วยแกะกล้วยให้แม่หน่อยครับส่วนแม่พิมจะทำอย่างอันนี้ขั้นตอนเดี๋ยวมิลานเลี้ยงให้สวยๆเลยนะคะใช้อันนี้กันเอาวางองุ่นไปเรียบร้อยแล้วควรจะใช้แบบจานแก้วเนาะมันจะได้แบบสวยงามมาเรียงเลยมิลานโอเคแล้วก็ที่เหลือเราก็จะทำชิ้นใหญ่หน่อยครับผมวันนี้เป็นแบดไอเดียมากที่ทำที่ต้องตัดผลไม้แบดไอเดียสวัสดีค่ะไม่น่าใช้มีดเลยแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอามิลานมีดคิดผิดค่ะเอามันนี่โอเคสวยมากเลยแนะนำนะคะถ้าแม่มีลูกก็ให้ลูกไปหลับก่อนแล้วค่อยทำอันนี้ก็แบบตัดผลไม้ไปผลไม้ที่เราใช้วันนี้นะคะมีส้มมีแก้วมังกรมีมะม่วงนะคะมีองุ่นจริงแล้วทำเป็นชิ้นใหญ่มันก็จะน่ากินนะคะถ้าชิ้นเล็กมันจะไม่น่ากินเท่าไหร่ไม่ล่ะขอทำเป็นชิ้นใหญ่หน่อยได้ปะคือถ้าที่บ้านนะคะมีแบบว่าไม่มีลูกแล้วก็มีเวลาว่างๆก็ตัดให้มันสวยๆได้นะคะพอดีแบบว่าลูกมันเยอะมากเลยค่ะบ้านมีอะไรก็ใส่ไปได้นะคะมาขั้นตอนการต่อไปที่เราจะทำคือเราจะทำเตรียมผงวุ้นให้มันเรียบร้อยมาทีนี้นะคะเราก็จะมาเปิดไฟนะคะในการที่ทำให้วุ้นมันละลายจะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะเราจะใช้ผงวุ้นนะคะเป็นผงวุ้นถ้าภาษาอังกฤษแล้วว่าอาก้าพาวเดอร์เนาะ AGA อาก้าพาวเดอร์แต่ภาษาไทยก็คือผงวุ้นนี่แหละจะใช้ผงวุ้นประมาณ7 กรัมนะคะเดี๋ยวเราจะชั่งให้มันได้7 กรัมเมลินต่อเมลินเจ็บตัวไปเรียบร้อยแล้วไม่ทันลองสิ่งที่เราจะใช้นะคะอุปกรณ์เราหลักง่ายๆเลยผลไม้อะไรก็ได้ที่ก็ตัดกันไปนะคะแล้วก็เราจะใช้ผงวุ้นนะคะประมาณ7 กรัมนะคะน้ำทั้งหมด50 ml วันนี้ไม่มีที่ชั่งน้ำก็เลยใช้ขวดนมมาชั่งแทนAlles okay? ป้าโอเคค่ะตอนนี้ก็คือเปิดไฟที่มันอ่อนที่สุดนะคะเท่าที่จะอ่อนได้นะคะเพราะเราไม่อยากให้มันไหม้เลยผงวุ้นนี้ใส่น้ำเข้าไปนะคะ50 ml ไม่มีที่ชั่งใช้ขวดนมแทนค่ะผงวุ้นนะคะเราใช้หมด7 กรัมนะคะเมลินครับเมลินผงวุ้น7 กรัมนะคะเราก็จะคนมันหลังจากนั้นนะคะให้มันอุ่นๆไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนเกินเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะใช้นมทั้งหมด200 ml นะคะนี่ก็จะตวงไปเมลินใส่นมเข้าไปแล้วก็จะคนนะคะให้ผงวุ้นนี่มันจะทำงานรวดเร็วมากเลยนะ
เราแค่ไปตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะตัวโยเกิร์ตธรรมชาติค่ะ350 กรัมได้ประมาณ350 กรัมนะคะก็ใส่ไปเสร็จเรียบร้อยนะคะค่อยๆคนทีนี้นะคะมันจะมีคือเราอยากเฮลตี้ใช่ป่ะบ้านเราตอนนี้อยากกินดีมีซิกแพคปกติแล้วก็จะใส่น้ำตาลที่จะใส่ได้ตรงนี้ถ้าจะให้มันอร่อยและไม่สนใจเรื่องซิกแพคเนาะก็สามารถใช้นี้ค่ะนมข้นหวานได้นะคะใส่นมข้นหวานไปแล้วแต่ชอบความหวานโดยประมาณ150 กรัมนะคะที่จะทำให้มันแบบรสชาติดีแต่เราจะไม่ใช้นมข้นหวานครั้งนี้เราจะใช้นี่แทนน้ำผึ้งนะครั้งนี้เป็นไรลูกเป็นไรแล้วก็ใช้ไฟอ่อนมากเลยนะในการคนเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะครั้งนี้ใช้ไปอยู่ประมาณพิมพ์จะพยายามใช้ไม่เยอะเท่าไหร่จะกะอยู่ประมาณ100 กรัมนะคะน้อยนะคะก็จะใส่ผลไม้นะคะที่เรามีที่เหลือทั้งหมดนะคะ doing Junior no Mary เนาะ นี่ก็คนไปนะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเอาเด็กไปเล่นก่อนนะคะระหว่างรอให้ตัวเยลลี่นมมันแข็งตัวที่บ้าน1 ชั่วโมงเราก็จะเอาเด็กไปเล่นก่อนแล้วหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมวันนี้มิลานถึงคิ้วเข้ม มิลานทำไมถึงคิ้วเข้ม เพราะว่าไปวาดคิ้วมา ไปวาดคิ้วมาค่ะแล้วเมลินล่ะหายเจ็บหรือยังเจ็บอยู่ คลิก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  มาทำอะไรมิลานจะไปเล่นกับเฮียว่าไงลูกป้าทำอะไรโอเคเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลยไหนลองชิมหน่อยซิว่าอร่อยไหมเมลินชิมไหมครับชิมนะเฮียชิมไอเฮียลองชิมสิเมลินชิมอร่อยไหมต่อไป Lekker? อร่อยแม่เล่นชิมป้าชิม อร่อยเลย Thumbs up เต็มซับแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย บายค่ะ กินดีมีซิกแพคค่ะ ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะครับ